สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันนะครับเครื่องยี่ห้อนี้นะครับอาการที่บอกผมมาในครั้งแรกเนี่ยที่พูดคุยกันนะครับก็บอกว่าเชื่อมแล้วเร่งรถไฟไม่ได้จะแรงอย่างเดียวนะครับผมก็รับมานะพอมาถึงผมแล้วนี่ผมก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องแล้วก็เอาตัวเจ้าคานเหล็กนี้ออกแล้วนะครับแล้วก็มาเปิดเครื่องทดลองดูในเบื้องต้นก่อนนะครับสิ่งที่พบก็คือชุดไฟ300นะครับชุดไฟ300นี่ไม่ได้ต่อนะไม่ได้ต่อแล้วก็ไม่มีไฟ300เข้ามาแน่นอนนะครับสวิตชิ่งไม่ทำงานนะครับแล้วผมก็เลยทดลองจำตรงนี้ดูนะครับใช้ปากคีบจำนะจำเสร็จไฟเข้ามาหลังจากไฟเข้ามาเสร็จก็สัญญาณพันไม่มีนะครับไฟตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เบื้องต้นนี่ก็คือผ่านมือช่างมาคนที่2นะครับผ่านมา2รอบแล้วนะครับเจ้าตัวส่งมาคนกลางส่งมาก่อนนะครับแล้วก็ส่งมาถึงผมนะครับผมเป็นคนที่3แล้วก็มีประวัตินิดๆหน่อยๆนะครับก็บอกว่าไอวิวเครื่องนี้นะครับรับตู้เข้ามาต้นเดือน68นะครับอาการเสียไฟแรงมากปรับไม่ได้ลองเช็ควอลลุ่มแล้วก็ดึงสายออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนไอ้เจ้าตัวแผงตั้งตรงนี้นะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะเพื่อมาถึงผมแล้วนี่ก็เชื่อมไม่ได้เลยนะครับเปิดไม่ติดอยู่แล้วเพราะว่าไอ้หลัก300เนี่ยน่าจะถูกลอยออกนะครับพอบัตรกรีเสร็จแล้วเนี่ยพอเชื่อมสายเสร็จแล้วนี่ไฟก็ไม่ออกนะครับไฟก็ไม่ออกหน้าเครื่องเพราะฉะนั้นผมจะคงไม่ได้ลองเครื่องให้ดูนะครับคงไม่ได้ลองเครื่องให้ดูเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันลองสักหน่อยนะครับลองสักหน่อยนะลองสักหน่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้ติดตามด้วยว่าอาการเสียจริงๆเขาเป็นยังไงนะครับเสียจริงๆเนี่ยก็คือเชื่อมไฟแรงนะครับไฟแรงนี่ก็จะมี2ส่วนเชื่อมไฟแรงก็คืออาจจะเป็นไม่ได้เจ้าตัวแผงตั้งนะครับแผงตั้งเสียซึ่งถ้าเป็นแผงตั้งชนิด TL หรือลักษณะนี้นะครับแผงตั้งลักษณะนี้นะเนี่ยจะเสียยากมากนะครับแผงตั้งตัวนี้ไม่ค่อยเสียนะครับถ้าเป็นยี่ห้อลักษณะพวกนี้ไม่ค่อยเสียนะเพราะฉะนั้นไฟแรงอย่างเดียวก็น่าจะอยู่แถวๆเนี้ยแถวข้างหน้านะครับก็คือแรงดันไฟเนี่ยอาจจะวิ่งไม่มาถึงที่แผงตั้งตรงนี้นะครับหรือตัวแผงตั้งเสียก็ได้แต่ตอนนี้แผงตั้งเปลี่ยนไปแล้วก็ยังเป็นอาการเดิมก็แสดงว่าแผงตั้งอาจจะเสียอยู่แต่ว่าเวลาบัตรกรีอาจจะมีความผิดพลาดนะครับเพราะว่าตอนนี้บัตรกรีไม่ได้เลยแล้วก็สัญญาณพันไม่ออกด้วยก็เดี๋ยวทดลองกันดูนะครับเปิดนะเปิดเรียบร้อยนะครับตอนนี้เปิดแล้วพัดลมหมุนนะครับพัดลมหมุนนะพัดลมติดนะเนี่ยพัดลมติดแต่หน้าเครื่องนะครับหน้าเครื่องไม่ออกนะเนี่ย LED ที่โชว์หน้าเครื่องไม่ออกมันกระแสก็ไม่ออกอยู่แล้วนะครับเนี่ยลักษณะนี้นะเช็คให้ดูนะโอเคเบื้องต้นเป็นอย่างนี้นะครับมาถึงผมเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ลองดูคราวนี้ผมจะลองด้วยการช็อตหลักเซอร์วิสตรงนี้นะครับช็อตหลักเซอร์วิสนะเนี่ยพอช็อตหลักเซอร์วิสเข้าไปติดนะอันนี้ผมถอดปลั๊กออกแล้วก็มีไฟที่เขาค้างมานะครับโอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวระเบิดนะครับเปิดนะเปิดเรียบร้อยนะครับเปิดเรียบร้อยหลักเซอร์วิสติดนะก็เครื่องบอกมาตอนแรกบอกว่าเชื่อมไม่ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเชื่อมไม่ได้คราวนี้เปิดวัดหน้าเครื่องครับคราวนี้วัดหน้าเครื่องแรงดันจะไม่ออกที่หน้าเครื่องเลยนะครับแรงดันไม่ออกเลยนะไม่มีแรงดันออกนะครับในเบื้องต้นเราก็มาดูอาการเสียของเขาไปก่อนคราวนี้เราก็วัดสัญญาณพันที่ตรงนี้ดูนะครับกราวจะอยู่ตรงไหนเอ่ยผมไม่แน่ใจกราวอาจจะเป็นตัวนี้ก็แล้วกันลองดูครับลองดูเปิดนะครับแตะที่หลัง IF มีต้องได้ประมาณ15โวลต์8 ถึง 9 โวลต์นะครับตรงนี้ได้ประมาณ4โวลต์นะ4โวลต์นะครับไฟหายนะปกติตรงนี้ถ้าไม่ได้เลยจะต้องได้15โวลต์เพราะว่าไฟเลี้ยงชุดนี้นะครับจะเป็นบวก15โวลต์ลบ15โวลต์มาเลี้ยงตรงนี้ก็จะเป็นประมาณบวก15โวลต์นะครับตรงนี้รู้สึกจะร้อนด้วยแล้วก็ไม่นะเนี่ยไม่ไหมผมได้กลิ่นเหม็นๆหน่อยนะครับอาจจะร้อนนั่นแหละเพราะว่า
ตอนนี้วัดไฟได้4 โวลต์ก็แสดงว่ามีอะไรช็อตครับมีอะไรช็อตมีอะไรดรอปอยู่ไม่แน่ใจว่าตัวไหนจะช็อตนะก็โอเคนะครับเบื้องต้นประมาณนี้นะหลังจากที่ถอดเจ้าตัวเมนบอร์ดออกมาเรียบร้อยนะครับแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะก็จะเห็นด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีสายทองแดงนะครับหรือว่าน่าจะเป็นสายไฟนี่แหละน่าจะต่ออยู่ประมาณนี้แหละนะครับซึ่งเจ้าของนี่เขาก็บอกอยู่ว่ามีสายอยู่ประมาณ 3-4 เส้นเนี่ยมีแผงตั้ง4 จุดจากช่างก่อนนะครับเชื่อมลายปริ้นมาที่แผงตั้ง4 จุดจากช่างก่อนหน้าผมรอยออกแต่ยังไม่ได้ต่อเข้าจุดเดิมครับประมาณนี้นะครับจุดเดิมอยู่ตรงไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับไม่รู้จักตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับปัญหาหลักๆก็คือตัวนี้น่าจะถ้าเดานะครับเดาก็คืออาจจะลายขาดอะไรประมาณนี้เขาก็เลยต่อลายเข้าไปก็เดี๋ยวผมจะต้องเอาตัวนี้ออกก่อนเบื้องต้นนะครับเอาออกเลยนะเอาออกแล้วก็เคลียร์ใหม่นะครับไล่ลายตรงนี้ใหม่ไล่ลายที่อยู่ตรงนี้ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปแล้วก็ไล่ลายใหม่เพราะว่าไฟที่โหลดลงอยู่15 โวลต์ตรงนี้น่าจะเป็นตัวนี้ที่ร้อนนะครับมีตัวนี้ที่ร้อนอยู่อาจจะมีการช็อตการโหลดตรงนี้นะครับเราดึงแผงนี้ออกก่อนแล้วก็เช็คไฟดูก่อนว่าไฟ15 โวลต์มาไหมนะครับแล้วก็ถอดไอ้ตัวนี้ออกได้ก็ดีนะครับหรือไม่ก็เช็คสัญญาณก่อนก็ลองดูก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมจะดึงตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกด้วยแล้วกันนะครับหรือไม่ถ้าไม่ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันอยากรู้เหมือนกันมันคืออะไรนะครับอาจจะเป็นลายขาดนั่นแหละครับลายเขาขาดแล้วก็คงโยงสายแบบนี้เองนะครับโอเคเดี๋ยวบัตรกรีตัวนี้ออกนะครับน่าจะช้ำพอสมควรอยู่นะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมทำการถอดแผงตั้งนะครับเจ้าตัวแผงตั้งตัวนี้แล้วก็ต่อเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทดลองแล้วนะทดลองในเบื้องต้นนี้ก็โอเคนะครับแต่ก็มาดูในส่วนที่ต่อกันไปนะครับค่อนข้างจะดูยากหน่อยนะครับก็ลักษณะนี้นะตรงนี้นะครับตรงนี้นี่เจ้าของคนเดิมต่อมานี่น่าจะต่อไม่ครบทั้งหมดนะครับแล้วก็อาจจะต่อช็อตกันอยู่นะครับประเด็นก็คือว่า1นะครับเทคนิคในการตรวจซ่อมนะเราจะต้องสเก็ตรูปแล้วก็เขียนเจ้าตัวรูปไว้ก่อนนะครับแล้วแต่เทคนิควิธีนะแต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะเขียนไว้ก็คือตรงนี้ก็คือ1นะครับ1ก็คือเริ่มจากตรงนี้นะแล้วเราก็ดูลายปริ้นข้างบนนะครับดูลายปริ้นข้างบนว่าลายปริ้นข้างบนนี่ต่อกับอะไรบ้างนะครับต่อกับอะไรบ้างอย่างเช่นรูที่2นะครับรูที่2ตรงนี้นะต่อกับ R5 อยู่ตรงไหนเนี่ยครับ R5 อยู่ตรงนี้แล้วก็เขียนไว้แล้วก็เช็คครับจากนี่มาถึง R5 เป็นยังไงจากนี่มาถึงตรงนี้เป็นยังไงนะครับในเบื้องต้นนะเราต่อลงไปเสร็จเราก็เช็คนะครับเราก็ใช้มิเตอร์วัดแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่เนี่ยด้านหลังนี้ก็ขาดหมดเลยนะครับก็จะมีต่อไม่ได้นะครับมีต่อด้านบนไม่ได้ไม่ต่อด้านล่างแทนนะครับก็โยงเหมือนเส้นลวดเหมือนที่เขาทำนั่นแหละนะครับมีตัวหนึ่งนะคราวนี้นะครับเราก็ดูในส่วนของตัวหนังสือด้วยนะครับในส่วนข้อมูลของหนังสือที่พอดีว่าผมได้จัดทำเป็นหนังสือไว้นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลตรงนี้อยู่ก็ปริ้นด้านบนที่ขาดก็คือจะขาดขาที่2ขาที่5นะครับขาที่13ก็ไม่ต่อกันเฉพาะตัวที่สำคัญเลยนะครับประมาณนี้นะตัวนี้นะครับแล้วก็อีกเทคนิควิธีการหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราต่อปริ้นได้ง่ายๆก็คือเจ้าตัวนี้นะครับก็คือฟลักนะเราใช้ฟลักทานะครับใช้ฟลักทานะทาข้างบนตรงนี้เลยนะครับข้างบนตรงนี้เลยนะทาข้างบนแล้วก็ทาข้างล่างนะครับทาบนทาล่างวิธีการใช้เราก็ใช้เจ้าตัวแปรงนะครับหรือว่าผู้กันตรงนี้นะเล็กๆนะครับแตะทาทั้งหมดเวลาเราบัดกรีด้านล่างก็จะทะลุมาด้านบนได้ง่ายขึ้นความหมายว่ารูเจ้ารูทูโฮนเนี่ยหรือว่าเจ้าตัวแผ่นทองแดงที่อยู่ตรงนี้หลุดออกก็จริงนะครับหลุดออกก็จริงนะเราให้ความร้อนแล้วก็ใช้ตะกั่วบัดกรีเข้าไปตรงนี้เขาก็จะทะลุมาด้านนี้เหมือนกันครับก็จะทะลุนะแล้วอีกเทคนิค วิธีหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือขาของอุปกรณ์ตัวเนี้ยเราอย่าบัดกรีชิดลงไปนะครับอย่าลงไว้ชิดเลย
เอาลักษณะแบบที่ผมทำนี่แหละบรรยายด้วยรูปแล้วกันนะครับแล้วก็เอียงนะครับแล้วก็เอียงออกไปนะพับออกไปด้านหลังเราจะได้เห็นอุปกรณ์ด้านหน้าว่าลายปริ้นเขาต่อได้ไหมนะครับก็จะมีจุดเสียนิดๆหน่อยๆก็คือด้านหลังตรงนี้ถ้าเกิดมีด้านหลังตรงนี้ที่เราอาจจะต่อไม่ได้นะครับที่เราจะต่อไม่ได้หรือเราอาจจะต่อได้เราก็ขูดหน้าทองแดงไว้นะครับแต่ถ้าต่อลักษณะนี้ค่อนข้างจะมากกว่า 90% นะครับก็คือเราจะมองเห็นก็จะอยู่ที่อุปกรณ์ด้านหน้านี้ด้วยแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้จะง่ายในการทำนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการติดตั้งนะครับก็เอาให้ชิดที่สุดเอาให้ตื้นๆตรงนี้นะไม่ต้องลึกมากนะครับเอาให้พอบัดกรีได้จากนั้นก็มาโผล่ด้านหน้านี้เยอะๆนะครับแล้วก็พับไปด้านหลังเอียงไป4-5 องศาหรือเอียงเท่าเอียงจะทำได้นะครับมันจะได้บัดกรีง่ายๆแล้วก็ไล่เช็คไปทีละขาถ่ายรูปไว้นะครับถ่ายรูปไว้แล้วก็เขียนเป็นจุดที่สำคัญอย่างตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ขาที่23เนี่ยข้างบนจะต่อกับออโต้เนี่ยออโต้ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยคือขานี้ออโต้ตัวนี้ก็ขา23ตัวนี้นะครับต่อออโต้มันต่อไม่ได้ด้านล่างด้านบนต่อไม่ได้ผมก็ต่อด้านล่างแทนนะครับก็ใช้ขาอุปกรณ์ใช้ลวดเนี่ยครับต่อมาด้านนี้เป็นขาออโต้ก็ด้านล่างนี่ไม่ได้ต่อเยอะๆเหมือนกับเขาแล้วนะครับก็ต่อด้านบนก็ลายปริ้นขาดตรงนี้ครับลายปริ้นขาดตรงนี้นะผมก็ต่อด้านบนตรงนี้เลยนะครับอันนี้ลายปริ้นขาดแต่เราต้องใช้เจ้าตัวนี้ครับเจ้าตัวฟลักนะเนี่ยช่วยนะครับช่วยนะอันนี้ลายนี้ก็ขาดครับลายนี้ก็ขาดก็ใช้ตะกั่วหยดเอานะครับใช้ฟลักแล้วก็ตะกั่วหยดเอาเขาก็ห่างกันอยู่แต่ก็ใช้งานได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวไล่ตรวจเช็คดูอีกรอบนึงนะครับว่ามีพลาดตรงไหนอีกตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับในเบื้องต้นก็คือสัญญาณพันออกนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูครับลองดูนะส่วนกราวผมก็ใช้ตัวนี้นะครับใช้ปากคีบตัวนี้นะแล้วก็คีบที่ขั้วลบของมิเตอร์นะครับในการถ่ายทำและในการซ่อมใช้งานจริงผมก็ซ่อมประมาณนี้นะครับไม่ใช่ใช้ในการถ่ายทำอย่างเดียวนะมันจะสะดวกแล้วก็ง่ายนะครับตอนนี้จ่ายไฟ300เข้ามานะครับจ่ายไฟ300มาแล้วก็ลอยหลักเซอร์วิสตรงนี้ออกนะครับไฟ300ก็จะไม่มาชุด power ชุดนี้นะครับตรงนี้ถ้าทำงานได้จะได้อยู่ที่ประมาณ8โวลต์นะครับ8 ถึง 9 โวลต์นะแต่ถ้าทำไม่ได้เลยเนี่ยจะอยู่ที่15โวลต์แต่ก่อนที่เราจะซ่อมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3 ถึง 4 โวลต์แล้วก็ IC ตัวนี้เรกูเลตตัวนี้จะร้อนนะครับเพราะว่าตัวนี้จ่ายไฟมาเลี้ยง15โวลต์มาเลี้ยงตัวนี้น่าจะมีการช็อตการอะไรเกิดขึ้นนะครับลองดูครับดูที่มิเตอร์นะจ่ายไฟเข้ามาที่3โวลต์แล้วก็แตะที่หลังเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับจะได้ไหม3 2 1นะครับอยู่ที่8โวลต์ 8.6 โวลต์ตัวที่2ครับได้ไหม 8.6 โวลต์เรียบร้อยนะครับใช้งานได้นะเนี่ยใช้งานได้สัญญาณพันมาเรียบร้อยนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะก็ตอนนี้ทำให้เชื่อมเหมือนปกติได้ก่อนนะครับแล้วก็ปรับได้แรงไม่แรงนี่ไม่รู้เหมือนกันหรืออาจจะหายนะครับอาจจะหายเพราะว่าเราต่อปิ้นได้ครบไหมนะครับเดี๋ยวผมไล่ดูอีกทีนึงถ้าหายก็แสดงว่าเจ้าบอร์ดตัวนี้เสียนะครับเจ้าของเขาทำมาถูกทางแล้วเจ้าบอร์ดเสียแต่เวลาที่เขาเปลี่ยนแล้วก็เขาบัตรกรีคืนเนี่ยไม่ได้นะครับไม่ได้นะก็โอเคเดี๋ยวผมไล่ดูแล้วก็ประกอบครับไปประกอบแล้วก็ลองเชื่อมดูถ้าเชื่อมแล้วยังแรงอยู่ก็ต้องมาซ่อมชุดด้านหน้าตรงนี้ครับชุดด้านหน้าตรงนี้ต้องมาไล่ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาส่งแรงดันไฟส่งอะไรเข้ามาตรงนี้ก็มาไล่วงจรกันอีกทีนึงนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมประกอบเมนบอร์ดทุกอย่างเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการตรวจสอบในส่วนของเกจไดนะครับเกจไดหรือว่าเจ้าตัว IGBT ชุดนี้นะครับเราก็วัดตรวจสอบตรงนี้นะครับตรงนี้จะได้ประมาณสัก15โอห์มซึ่งทั้งหมด4จุดตรงนี้ได้15โอห์มเท่ากันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับก็วัดด้วยโอห์มมิเตอร์นะโอห์มมิเตอร์ลักษณะนี้นะครับเราก็จิ้มไปที่แต่ละจุดตรงนี้นะครับเพื่อตรวจเช็คว่าเกจไดนี่มีปัญหาไหมนะครับก็ดูที่มิเตอร์นะครับประมาณ15โอห์มนะถ้าได้15โอห์มเท่ากันทุกตัวแล้วเนี่ยก็จะบอกได้ว่าไอ้เจ้าตัวเกจไดนี่ไม่มีปัญหานะครับประมาณ15โอห์มคือชุดที่1ตรงนี้ไม่มีปัญหาก็จะบอกว่า IGBT ด้วยนะครับ IGBT ไม่ได้รั่วไม่ได้ช็อตอะไรนะครับความต้านทานเท่ากันหมดทุก4ตัวนะ
เราก็ตรวจสอบให้เท่ากันนะครับตอนนี้ผมตรวจสอบไปแล้วนะครับเท่ากันแล้วครบแล้วนะครับครบแล้วนะจากนั้นนี่ตามลำดับขั้นตอนการตรวจซ่อมก็คือจุดนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็นแรงดันเอาพุทออกไปนะครับเราก็ค่อมหลอดไฟ1หลอดนะครับหรือว่ากี่หลอดก็ได้นะเราค่อมไปนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะลองดูนะครับเดี๋ยวตรวจซ่อมตามสเต็ปเราไปก่อนนะครับตรงนี้ในเบื้องต้นก็คือเจ้าตัวแผงตั้งนี่ผมใช้แผงเดิมแล้วก็ต่อลายต่ออะไรทุกอย่างครบทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็เราก็วัดที่ IF ด้านหลังก็ได้ประมาณ8โวลต์นะครับก็ 8.5 8.6 โวลต์ประมาณ 8-9 โวลต์ก็มีสัญญาณพันออกเรียบร้อยนะครับจากนั้นนี่ก็มาลองไฟ300นะครับลองไฟ300นะเอาไฟ300เข้าทั้งเมนบอร์ดเข้าทั้งสวิตชิ่งเข้าทั้งชุด power ชุดนี้นะครับเอาคราวนี้เปิดไฟนะครับเปิดไฟนะถ้าทำงานได้ตามปกติหลอดไฟก็จะต้องติดนะครับหลอดไฟตรงนี้ต้องติดนะลองดูนะครับ3 2 1เปิดปกติติดแล้วนะหลอดไฟติดนะครับหลอดไฟติดเรียบร้อยนะครับปิดก่อนนะติดเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาในส่วนชุดเมนบอร์ดด้านบนนี่ทำงานได้แล้วนะครับได้แล้วนะผลิตแรงดันออกไปแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะลองชุดนี้ชุดนี้นะครับลองชุดนี้นะก็ตรวจสอบมาที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าตรวจสอบเป็นไดโอดนะครับตรวจสอบเป็นไดโอดนะปกติก็จะวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับอันนี้ได้ประมาณ 0.1 นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับด้านหน้านี้ปกติแล้วนะครับด้านหน้านี้ปกตินะก็ไม่ได้เสียอะไรก็ใส่เข้าไปครับตามสเต็ปก่อนนะใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ต่อหลอดไฟลองดูนะครับต่อหลอดไฟข้อมเข้าไปถ้าทำงานได้หลอดไฟก็ติดนะครับลองดูประมาณนี้ก่อนนะเราเช็คก่อนนะครับเช็คเบื้องต้นนะเปิดนะครับ3 2 1เปิดนะนี่ครับหลอดไฟติดนะเนี่ยหลอดไฟติดแล้วนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับหรือเราจะวัดเป็นแรงดันก็ได้นะครับง่ายๆตอนนี้ทำงานผมเปิดผ่านหลอดไฟนะเนี่ยได้ประมาณ40 กว่าโวลต์นะครับโอเคประมาณนี้นะก็เปิดผ่านปลั๊กการระเบิดอยู่นะครับก็เลยได้โวลต์ต่ำๆนะคราวนี้ครับมาถึงจุดที่2ก็คือเป็นอาการเสียเริ่มต้นเลยตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่เจ้าของบอกว่าเชื่อมแรงอย่างเดียวปรับไฟไม่ได้นะครับปรับไฟไม่ได้เชื่อมแล้วแรงอย่างเดียวนะครับซึ่งเจ้าของเครื่องนี่ก็ได้ทำการถอดแผงตั้งเปลี่ยนแผงตั้งไปแล้วก็บัตรกีจากนั้นก็ไม่ได้ก็มีปัญหาไปนะครับคราวนี้หลักการครับหลักการเบื้องต้นก่อนเมื่อแรงดันอะไรต่างๆได้ครบทั้งหมดแล้วนี่แรงดันไฟออกมาที่หน้าเครื่องแล้วเนี่ยก็จะมีการป้อนกลับนะครับป้อนกลับแรงดันนะป้อนกลับแรงดันเพื่อมาบอกหน้าเครื่องว่ากระแสได้เท่าไหร่แรงดันได้เท่าไหร่นะครับก็การป้อนกลับก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งก็จะมาจากด้านนี้นะครับชุดนี้นะจากหม้อแปลง CT ตัวนี้นะครับป้อนกลับกระแสมาบอกตรงนี้อีกจุดหนึ่งก็ป้อนกลับจากจุดนี้นะครับจากจุดนี้ป้อนกลับเข้าไปอีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นการตั้งค่าความแรงของเครื่องนะครับก็คือวอลลุ่มนี่แหละเจ้าตัววอลลุ่มนี่จะตั้งค่านะครับก็คือจะมีสายเหลืองสายน้ำเงินสายแดงนะครับเราสังเกตว่าจะมีทั้งหมดอยู่6เส้นนะครับ6เส้นมีวอลลุ่ม2ตัวนะวอลลุ่ม2ตัวนี่ก็จะประกอบไปด้วยตัวแรกก็จะเป็นทั่วไปปรับตั้งกระแสนะครับความแรงนะตัวที่2นี่เป็น ARC Force นะครับก็คือให้เชื่อมง่ายนะครับตรงนี้เชื่อมง่ายๆแตะทูบแล้วเชื่อมง่ายๆอาร์คง่ายๆอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นเครื่องเป็นรุ่นที่เป็นลูกเล่นขึ้นมานะครับถ้าเครื่องทั่วๆไปอาจจะไม่มีตรงนี้นะครับก็หลักๆเราต้องมาดูในส่วนของการปรับกระแสอันนี้ได้อยู่ที่200 แอมป์นะ200 แอมป์นะครับซึ่งเราไล่สายดูนะครับเขาจะมีสายอยู่6เส้นก็จะเป็นวอลลุ่มด้านนี้นะครับ3เส้นแล้วก็วอลลุ่มด้านนี้3เส้นเพราะฉะนั้นจะอยู่ตรงนี้ครับจะอยู่ตรงนี้เหลืองน้ำเงินแดงนะครับเจ้าเหลืองน้ำเงินแดงนี่จะเป็นการตั้งกระแสครับสมมุติว่าผมอยากเชื่อมที่100 แอมป์ก็หมุนวอลลุ่มมาที่สมมุติตรงกลางก็คือ100 แอมป์100 แอมป์นี่เขาก็วิ่งผ่าน IC ตัวนี้นะครับวิ่งผ่าน IC วิ่งเข้ามาในชุดนี้นะครับแล้วก็ไหลเข้ามาที่ IC จากนั้นจาก IC เนี่ยเขาจะวิ่งมาที่แผงตั้งนะครับเพื่อมาบอกแผงตั้งว่าให้แรงขนาดไหนนะครับปัญหาของเรื่องนี้ก็คือว่าแรงอย่างเดียวปรับไม่ได้เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบดูก่อนว่าแรงอย่างเดียวปรับไม่ได้นี่เกิดจากจุดไหนนะครับเกิดจากจุดไหน
ลองดูครับคราวนี้เราจะตรวจสอบยังไงจะทดสอบยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมตั้งนี้ขึ้นมาก่อนนะให้เราโฟกัสไปที่ขานี้นะครับที่ขาที่5นะครับขาที่5ขานี้นะ1 2 3 4 5ขาที่5ขานี้ครับขานี้จะเป็นตัวกำหนดความแรงความเบาของการเชื่อมครับจะให้แรงจะให้เบาของการเชื่อมเราก็ต้องวัดแรงดันครับตรงนี้เขาจะมาจาก IC มาจากไหน IC มาจาก VR ตัวนี้ VR มาไหน VR ก็มาจากเจ้าตัววอลลุ่มหน้าเครื่องเนี่ยสุดท้ายก็จากวอลลุ่มหน้าเครื่องวิ่งถึงตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับวอลลุ่มครับปรับวอลลุ่มขึ้นลงได้ปรับวอลลุ่มขึ้นลงได้ก็แสดงว่าชุดหน้าเครื่องจากตั้งแต่วอลลุ่มวิ่งเข้ามาผ่านบอร์ดตรงนี้จนมาถึงนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็หมายความว่าก็จะปรับความแรงความเบาของการเชื่อมได้ปัญหาของเครื่องนี้ถ้าเกิดปรับไม่ได้นะครับหมุนขึ้นลงไม่ได้ก็แสดงว่าแรงดันจะต้องอยู่คงที่อย่างเดียวก็จะต้องแรงอย่างเดียวนะครับลองดูก่อนจะเช็คยังไงนะครับก็เดี๋ยวดูตำราก่อนตำรานะตำรานี่ก็มีบอกนะครับลองดูนะที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้ก็คือขาที่5นะครับขา5ตัวนี้นะจะผ่านต้นทาน 10K ผ่าน 10K คือเขาจะตั้งแต่วอลลุ่มครับเนี่ยตั้งแต่วอลลุ่มตั้งแต่ทิมเมอร์ตั้งแต่วอลลุ่มนี่วิ่งเข้ามาที่ออฟแอมที่ IC ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับจาก IC เนี่ยก็ส่งออกมาที่ขา8ก็วิ่งมาที่ R ตัวนี้ตัวนี้ก็คือ R ตัวนี้แหละนะครับปกติแรงดันจะอยู่ประมาณ 0.1 ถึงนะครับถึงประมาณลบ 0.8 ลบนะติดลบนะลบ 0.1 โวลต์ถึงลบ 0.8 โวลต์ถ้ามากกว่านั้นถ้ายิ่งมากขึ้นนะครับเป็นลบ1โวลต์ขึ้นไปนี่ก็คือกระแสจะแรงอย่างเดียวแล้วก็ปรับไม่ได้นะครับแต่ถ้าหมุนขึ้นหมุนลงมีตั้งแต่ 0.1 โวลต์จนถึง 0.8 โวลต์เนี่ยปรับขึ้นลงได้ในมิเตอร์เราก็แสดงว่าไม่มีปัญหาอะไรน่าจะเชื่อมได้ตามปกตินะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าแผงเนี่ยมีปัญหาเองเจ้าของเปลี่ยนแล้วก็เชื่อมไม่ได้นะครับบัตรกรีไม่ดีเองนะครับลองดูนะลองดูผมจะใช้กราวจากจุดนี้นะใช้กราวจากจุดนี้นะครับกราวนะอันนี้คือกราวนะครับใช้กราวจากจุดนี้คีบเข้าไปนะแล้วก็กราวมิเตอร์นะครับหลายท่านบางทีถามว่าใช้กราวยังไงผมเห็นจิ้มไอ้สายสีแดงอย่างนี้นะครับนี่ครับอย่างนี้นะจิ้มเข้าไปแล้วนะย้ำนะตรงนี้ต้องได้ประมาณลบ 0.1 ถึงลบ 0.8 โดยประมาณครับโดยประมาณแล้วก็ต้องปรับขึ้นปรับลงได้นะครับปรับขึ้นปรับลงการปรับขึ้นปรับลงก็คือเจ้าวอลลุ่มหน้าเครื่องนะครับวอลลุ่มหน้าเครื่องนะหมุนขึ้นลงได้นะครับถ้าหมุนขึ้นลงได้ก็แสดงว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวจะสะท้อนมิเตอร์หน่อยนึงนะครับขอปรับหน่อยนะประมาณนี้นะลองดูเลยครับผมจะจิ้มมาที่ขา5นะครับนี่นะจิ้มไม่รออย่างนี้นะครับขา5นะเปิดเครื่องนะครับ3 2 1เปิดปั๊บตอนนี้อยู่ที่ลบ 0.3 ลบ 0.3 วอลลุ่มผมอยู่ที่ครึ่งหนึ่งนะครับ 0.3 นะเนี่ยถ้าปรับแล้วหมุนไม่ขยับอะไรเลยนี่แสดงว่าเขาจะแรงหรืออาจจะเบาอย่างเดียวแรงอย่างเดียวอะไรประมาณนี้ครับผมลองปรับลงก่อนนะปรับลงนี่ครับปรับลงนะปรับลงได้ครับลบ 0.0 นะครับลบ 0.0 เดี๋ยวผมเพิ่มไฟขึ้นอีกนิดนึงนะครับลบ 0.0 ปรับขึ้นครับคราวนี้ปรับขึ้นนะปรับขึ้นปรับจนสุดเลยครับปรับจนสุดอยู่ประมาณลบ 0.7 ก็แสดงว่าไม่มีปัญหาอะไรปรับได้นะครับเนี่ยขึ้นลงได้ก็เราสังเกตที่หน้าเครื่องด้วยนะครับหน้าเครื่องตรงนี้นะขออนุญาตนะครับตัวเลขอยู่ที่92ตัวนี้อยู่ที่200นะครับเนี่ยวอลลุ่มก็จะตัวเลขหน้าจอก็จะหมุนขึ้นลงด้วยก็อันนี้คือกระแสนะครับกระแสนะเนี่ยตรงนี้ก็หมุนขึ้นลงได้ปกติครับเนี่ยปกตินะเนี่ยปกติครับแสดงว่าชุดวอลลุ่มตั้งแต่หน้าเครื่องวิ่งจนไปวิ่งหน้าเครื่องวิ่งมาที่ VR หรือว่าทิมเมอร์เข้า IC of amp นะครับแล้วก็ออกมาแล้วเข้าที่แผงตั้งไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ายังปรับไม่ได้แรงเบาปรับไม่ได้แผงตั้งครับ
มันมีอยู่เท่านี้นะครับมันมีอยู่เท่านี้นะคือปรับไม่ได้เลยอยู่ที่คราวนี้อยู่ที่แผงตั้งอ่ะสรุปได้แล้วนะครับผมฟันธงว่าการเชื่อมปกตินะครับแต่เจ้าของบอกว่าปรับแรงไม่ได้ปรับไม่ได้เลยเนี่ยแสดงว่าเจ้าของเปลี่ยนแผงตั้งไปอาจจะเสียอยู่ข้างในแผงตั้งนะครับประมาณนี้นะเนี่ยในหนังสือบอกว่าประมาณลบ 0.1 จนถึงประมาณลบ 0.8 ก็ตามนี้นะครับก็ตามนี้อยู่ที่ประมาณ 0.7 0.8 นะครับเดี๋ยวเราลองไปเชื่อมกันดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงนะโอเคครับหลังจากที่ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ทดสอบในส่วนของการใช้มิเตอร์วัดแรงดันนะครับแล้วก็ทำการปรับบอลลูนหน้าเครื่องตรงนี้ขึ้นลงได้นะครับก็ลองดูว่าจะเชื่อมได้ไหมแต่เท่าที่เคยตั้งแต่ซ่อมมาถ้าปรับลักษณะปรับบอลลูนขึ้นลงอย่างนี้ได้ก็แสดงว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับลองเปิดครับเรียบร้อยนะตอนนี้กระแสก็อยู่ประมาณสัก 0.06 แอมป์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการปรับกระแสนะเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก212นะครับตัวเครื่องเขาก็อยู่ประมาณสัก200 แอมป์นะครับตัวมิเตอร์ตรงนี้นะตัวสเกลตรงนี้ส่วนตัวนี้ก็จะช่วยในการเชื่อมได้ง่ายๆนะครับประมาณนี้นะลองดูครับผมบิดวอลลุ่มมาที่ต่ำสุดนะเขาบอกว่าแรงนะครับถ้าบิดไม่ต่ำสุดยังไงก็ต้องแรงอย่างเดียวลองดูครับปิดฝาก่อนครอบฝาลงไปหน่อยลองดูนะครับเชื่อมได้นะครับแต่ไม่แรงนะเนี่ยไม่แรงนะครับเบาๆติดๆนะครับประมาณนี้นะลองปรับวอลลุ่มขึ้นครับคราวนี้ปรับสักครึ่งนึงเลยนะครับเป็นยังไงเชื่อมได้ตามปกตินะเดี๋ยวผมจะลองปรับวอลลุ่มลงด้วยนะครับลองดูครับเบานะครับเบานี่เบานะอันนี้แรงนะครับเนี่ยก็โอเคนะครับก็สามารถเชื่อมแรงเบาได้ซึ่งตัวที่เสียก็น่าจะอยู่ที่แผงตั้งนะครับคราวนี้ก็มาทดสอบในลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็ปรับแรงเบาได้ตามปกตินะคราวนี้ถ้าเราอยากจะทดสอบอีกแบบหนึ่งก็คือว่าไอตัววอลลุ่มเนี่ยให้เราถอดออกเลยเนี่ยตรงนี้นะวอลลุ่มจะเข้ามาตรงนี้นะครับปกติถ้าถอดวอลลุ่มเนี่ยทุกเครื่องนะครับถ้าถอดวอลลุ่มทุกเครื่องเนี่ยเขาก็จะเชื่อมได้เบาๆเนี่ยลักษณะเนี้ยเนี่ยผมลองถอดวอลลุ่มออกนะครับเปิดเครื่องเลยครับคราวนี้เปิดเสร็จแล้วก็ลองดูครับถือกล้องอย่างนี้เลยนะปกติถ้าเครื่องปกตินะก็จะเชื่อมได้เบาๆไม่แรงไม่อะไรนะครับเนี่ยลักษณะนี้นะเนี่ยติดนะครับปกตินะเนี่ยติดแค่ติดเป็นแค่สะเก็ดนะเชื่อมไม่ได้ประมาณนี้นะเนี่ยอันนี้คือติดนะครับโอเคติดแล้วนะอันนี้ถือว่าเครื่องปกตินะแต่ถ้าเสียจริงๆเนี่ยถอดวอลลุ่มออกเนี่ยถอดไอ้ซ็อกเก็ตวอลลุ่มออกเนี่ยก็จะไม่มีผลครับก็จะแรงอย่างเดียวผมก็เคยซ่อมอยู่แต่จำไม่ได้ว่าคลิปไหนแล้วนะลองดูเชื่อมครับคราวนี้เปิดนะเปิดแล้วนะวอลลุ่มอยู่ที่ตรงนี้นะครับลองดูนะนี่ครับผมก็เชื่อมไม่ชัดนานเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับก็น่าจะใช้งานได้แล้วสรุปอะไรเสียคราวนี้ผมคิดว่าน่าจะเสียที่เจ้าตัวแผงตั้งตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาเปลี่ยนไปพอเปลี่ยนไปเสร็จก็เลยบัตรปีไม่ได้นะครับบัตรปีมีปัญหานะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะก็แค่บัตรปีตัวนี้ใหม่นะครับก็โอเคครับก็ถือว่าปิดงานไปนะครับสำหรับคลิปนี้